สวัสดีครับผมอีกบรรพตครับวันนี้จะชวนคุยถึงโอกาสในการเข้าไปลงทุนในประเทศญี่ปุ่นครับโดยได้มีการเรียนเชิญผู้เชี่ยวชาญที่เป็นผู้จัดการบริหารจัดการกองทุนญี่ปุ่นโดยตรงมาเล่าให้ฟังเลยนะครับประเทศญี่ปุ่นในช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าถูกจับตามองมาโดยตลอดครับถามว่าเพราะอะไรครับเพราะขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่เป็นอันดับที่3ของโลกแล้วก็มีบริษัทชั้นแนวหน้าเยอะแยะมากมายอยู่ในประเทศของเขาฉะนั้นก็มีโอกาสในการเข้าไปลงทุนครับแต่ปีนี้สิครับโอ้โหเจอผลกระทบจากโควิด -19 ที่แพร่ระบาดไปทั่วทุกมุมโลกรวมไปถึงการเลื่อนการจัดกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อน 2020 ด้วยครับจากเดิมที่มีกำหนดจัดในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม 2020 ที่ผ่านมานะครับแต่พอเจอผลกระทบจากโควิด -19 เข้าไปเนี่ยนะครับทางด้านของคณะกรรมการโอลิมปิกสากลร่วมกับรัฐบาลญี่ปุ่นเขาก็ร่วมกันตัดสินใจครับแล้วก็เคาะเลยว่าจำเป็นต้องเลื่อนแล้วแหละเลื่อนไปเป็นปีหน้า 2021 เพราะฉะนั้นเราคงต้องเข้ามาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญกันนะครับว่าเขามีมุมมองเรื่องนี้อย่างไรและผลกระทบต่อทั้งเศรษฐกิจและการลงทุนรวมไปถึงโอกาสจะอยู่ที่ตรงไหนครับและวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณโยชิตากะ อิซุกิ Product Manager Global Asset Management Business Division จาก Mitsubishi UFJ Trust and Banking Corporation ครับเป็นผู้บริหารกองทุน MUFG Japan Equity Small Cap Fund ประเทศญี่ปุ่นนะครับก็มาให้ข้อมูลตอบคำถามที่หลายคนอยากจะทราบโดยเฉพาะท่านไหนก็ตามที่ลงทุนอยู่ในกองทุนหุ้นญี่ปุ่นอยู่หรือกำลังสนใจอยากจะหาข้อมูลประกอบการตัดสินใจในการลงทุนไม่ควรพลาดนะครับเรามาเริ่มต้นกันที่ภาพรวมเศรษฐกิจของประเทศญี่ปุ่นกันก่อนนะครับว่าได้รับผลกระทบจากโควิด -19 และการเลื่อนการจัดโอลิมปิกฤดูร้อน 2020 นี้อย่างไรกันครับOhayo gozaimasu. So the first question is, how's the overall economic outlook in Japan right now? And also, how would the market sentiment has been affected by the COVID-19 and also the postponement of the Tokyo Olympics 2020? To start with the negative impact from the postponement of Tokyo Olympics, Japan and I will see agreed to postpone the Olympics by 1 year on March 24th. And after the decision, we saw sharpest declines in some construction, infrastructure, and inbound-related sectors. But generally speaking, the negative impacts on Japanese equities and sentiment were limited, as such impacts were mostly priced into the markets at the early stage before the announcement. And it's safe to say that an economic impact was also limited as most of construction and infrastructure-related projects for the Olympics were completed before 2020. ทั้ง2ปัจจัยนะครับทั้งเรื่องของโควิด -19 แล้วก็การเลื่อนจัดโอลิมปิกนั้นก็มีผลนะครับในเชิงของ sentiment ราคาหุ้นก็อาจจะร่วงลงไปบ้างแหละไม่ว่าจะเป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจก่อสร้างธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานธุรกิจการท่องเที่ยวแล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องโดนไปเต็มๆนะครับแต่ข่าวดีคืออะไรข่าวดีคือน่าจะ price in แล้วก็รับรู้เข้าไปในราคาบ้างแล้วถามว่าดาวไซด์ยังมีไหมก็ยังมีนะครับเพียงแต่ว่าค่อนข้างจะจำกัดแล้วล่ะเพราะฉะนั้นครับผู้เชี่ยวชาญท่านนี้เขาเลยมองว่าไอ้ตัวที่มันจะมีผลกระทบจริงๆเนี่ยคือโควิด -19 ครับOn the other hand, we take a negative impact from the COVID-19 pandemic more seriously in terms of market sentiment and the Japanese economy. The Japanese government lifted the state of emergency in late May, and the economy has started to get back to normal. Investors' concerns about the pandemic have largely been priced into the market in March 2020, and equity markets have largely been recovering from the sharp sell-off since April. But if the second wave of infection intensifies and the government decides to declare the national state of emergency again, the equity market is likely to sink into another low level. ผลกระทบจากโควิด -19 มีผลแน่ๆครับต่อทั้งมุมมองของการลงทุนในตลาดหุ้นรวมไปถึงเศรษฐกิจญี่ปุ่นค่อนข้างจะหนักหน่วงแต่จริงๆก็เกิดขึ้นทั้งโลกถูกต้องไหมครับแต่ข่าวดีคือทันทีที่รัฐบาลญี่ปุ่นเริ่มผ่อนคลายนะครับมาตรการในการล็อกดาวน์แล้วก็ยกเลิกสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับก็เลยทำให้สถานการณ์นั้นเริ่มที่จะดีขึ้นเศรษฐกิจกิจกรรมต่างๆก็เริ่มฟื้นกลับขึ้นมาตลาดหุ้นเองก็เริ่มเด้งขึ้นมาแล้วแต่ครับมีแต่ด้วยแหมทำไมต้องมีแต่นะครับแต่ต้องเฝ้าระวังการแพร่ระบาดระลอกที่2ในขณะเดียวกันก็คงต้องมาคุยกันต่อแหละครับว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นกับตลาดหุ้นรอบนี้เนี่ยนะครับมันหนักหน่วงแค่ไหนเมื่อเปรียบเทียบกับวิกฤตรอบที่แล้วครับ So how would you compare the impact of the COVID-19 crisis to the previous one, as in like financial crisis in 2008?
From our economic viewpoint, the economic downturn from a sudden stop of economic activities due to the pandemic has become worse than that from the financial crisis of 07 and 08. The latest Japanese corporate earnings results for the April to June quarter indicates that both manufacturing and non-manufacturing companies posted a 60+% profit decline as of August 7th. Some of vaccines against the coronavirus have entered a late stage of testing, and we have just started to see gradual resumption of economic activities. But we believe it will take time, and we may not be able to get back to the level we saw before the pandemic. From our investment perspective, the crisis have sprung up, but it has also created opportunities for companies to emerge and grow, while some will fail and vanish if not properly managed. So we believe we have to invest in companies that can grow surely and stably, even in the era of new normal. In other words, stock selection will be more important. โอเคต้องแยก2ภาพนะครับภาพหนึ่งคือผลกระทบทางเศรษฐกิจอีกภาพหนึ่งคือโอกาสในการลงทุนเดี๋ยวมาดูภาพแรกกันก่อนนะครับคือเศรษฐกิจผลกระทบหนักหน่วงแน่ๆนะครับจากโควิด -19 เพราะอะไรครับเพราะมาตรการล็อกดาวน์เนี่ยนะครับก็ให้คนนั้นกักตัวอยู่ที่บ้านทุกอย่างหยุดชะงักกันไปผลกระทบในเชิงเศรษฐกิจเลยหนักหน่วงกว่าวิกฤตรอบนู้นนะครับก็คือปี 2008 หรือว่าวิกฤตซับไพรม์นั่นเองนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับมันก็สะท้อนไปที่ผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนด้วยก็ปรับตัวลดลงมานั่นคือมุมหนึ่งนะครับถามว่ามีข่าวดีไหมมีนะครับพอรัฐบาลเริ่มผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์เศรษฐกิจก็เริ่มที่จะฟื้นกลับขึ้นมาแต่คำถามที่สำคัญคือจะฟื้นกลับไปเท่ากับก่อนวิกฤตโควิด -19 ไหมคำตอบคือยังครับและยังไม่ใช่เร็วๆนี้ด้วยนั่นคือส่วนของเศรษฐกิจนะครับทีนี้ทุกวิกฤตย่อมมีโอกาสในการลงทุนครับแต่ว่าเอาละในการลงทุนในยุคแบบนี้เนี่ยนะครับต้องให้ความสำคัญกับ stock selection ต้องเลือกลงทุนให้ดีครับสไตล์การลงทุนเป็นอย่างไร1ครับต้องเลือกบริษัทที่มีคุณภาพที่ดีนะครับพื้นฐานดีนะฮะแล้วก็มีความมั่นคงด้วยข้อที่2นะครับต้องเป็นบริษัทนะครับที่ได้ประโยชน์อานิสงส์จากพฤติกรรม New Normal ครับฟังมาแบบนี้แล้วนะครับผมก็คิดแล้วแหละครับว่าทำไมการลงทุนในตลาดหุ้นญี่ปุ่นตอนนี้ถึงเป็นจังหวะที่ดีครับไปฟังคำตอบกันเลยครับ So why do you think that is a good timing to invest in the Japanese equity market?Given the current market situation that we see right now? First of all, Japanese economy and equity markets will continue to be affected by the recovery from the pandemic. Daily new infection cases still continue to rise globally. The infections may have peaked out in some countries, but infections have been growing and reached to a very high level in the US and Latin America. This means that the economic recovery of these regions may have lagged behind. On the other hand, in Japan, the government lifted the state of emergency at the end of May, and economic activities have started to get back to normal. We are still cautious as we still face the risk of second wave of infections, which could hamper the economic recovery. But fortunately, Japan has been a very small death toll of around 1,000 so far, which is very low for a country with an older population.So the Japanese economic recovery is likely to be achieved earlier than other countries. And quarter earnings results were largely in line with the consensus in Japan, but Japanese companies have solid financial positions. And even if economic recovery is slow over the medium term, we expect improved corporate governance to drive further improvements in profitability.The effective Japanese yen rate against the US dollars continues to be stable, and thus we see little risk of downward revisions of earnings forecast due to forex factors. Based on these reasons, we see minimal risk of a sharp decline from Japanese equities in relative returns.ผลกระทบในเชิงของการลงทุนมันก็ต้องมีบ้างแหละครับเพราะว่าในแต่ละวันเราก็จะได้ยินมาเสมอใช่ไหมครับว่าจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 ยังคงเพิ่มขึ้นในแต่ละวันอันนี้คือภาพรวมทั้งโลกพอมีการประกาศออกมาทีนึงราคาหุ้นก็อาจจะมีการปรับตัวลดลงไปบ้างแต่ถ้าเจาะเฉพาะตลาดหุ้นญี่ปุ่นก็มีหลายเหตุผลเหมือนกันนะครับที่อธิบายว่าทำไมถึงยังน่าลงทุนข้อแรกครับถ้าพูดถึงแนวทางในการบริหารจัดการโควิด -19
ก็ถือว่าเขาทำได้ดีนะพอเจาะเข้าไปดูผลประกอบการเป็นไงครับก็ถือว่าใช้ได้นะเป็นไปตามที่นักวิเคราะห์ได้มีการคาดการณ์เอาไว้นอกเหนือจากนี้นะครับดูสถานการณ์เงินของบริษัทจดทะเบียนสิครับโอ้ใช้ได้นะไปได้สวยเลยทีเดียวนะครับเจอวิกฤตขนาดนี้ก็ยังสามารถรับมือได้นั่นคือข้อดีแต่คำถามที่สำคัญณตอนนี้เลยนะครับก็คือว่าทำไมการลงทุนในหุ้นตัวขนาดเล็กๆจิ๋วๆ small cap ของประเทศญี่ปุ่นถึงมีโอกาสที่จะ outperform ให้ผลตอบแทนที่ดีเมื่อเปรียบเทียบกับค่าเฉลี่ยหรือว่าตัวดัชนีครับ And from a perspective of industry breakdown with Japanese equities, small caps have more exposures to domestic demand-oriented stocks compared to large caps that tend to have higher exposures to global demand-driven stocks. So, in terms of size, we believe small cap will perform better than large caps. In addition, the small cap universe has more companies relative to internet businesses and new cutting-edge technologies, and this uniqueness is expected to be supportive under the current new normal market conditions. To be more specific, in Japan, there are a large number of small cap companies in the areas of high growth markets such as e-commerce, online gaming and streaming videos, electronic books and magazines, and electronic payments. For these reasons, Japanese small cap equities have been gaining more attention recently, and trading volume has reached to the highest level over the past couple of years. As an example, the Tokyo Stock Exchange Mothers Index, which is a benchmark comprised of emerging companies with many tech startup listings, has soared throughout the pandemic, and the trading volume is almost the same as the most recent peak of early 2018. But given the current share price level, which is lower than that of 2018, we expect further upside potential for Japanese small cap equities. เป็น point ที่ดีมากครับอธิบายอย่างนี้ข้อแรกครับบริษัทขนาดเล็กที่เป็น small cap เนี่ยนะครับส่วนใหญ่รายได้มาจากไหนครับรายได้มาจาก domestic มาจากภายในประเทศของเขาในขณะที่บริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยเขาทำธุรกิจทั่วโลกเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผลกระทบจากโควิด -19 เลยเยอะกว่าบริษัทขนาดเล็กนั่นเองครับข้อที่2ครับบริษัท small cap เหล่านี้เนี่ยหลายๆตัวเขาก็ทำธุรกิจที่จะได้รับอานิสงส์จากพฤติกรรม new normal ที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับหลายบริษัทเขาทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอินเทอร์เน็ตเรื่องของเทคโนโลยีนะครับไม่ว่าจะเป็น e-commerce นะครับเกมออนไลน์วิดีโอสตรีมมิ่งอ่านหนังสือออนไลน์เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ได้รับอานิสงส์จากโควิด -19 ทั้งนั้นเลยไม่ใช่แค่นี้ครับยังมีระบบการชำระเงินด้วยใช่ไหมครับที่เติบโตอย่างก้าวกระโดดเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกใจนะครับว่าทำไมวอลลุ่มในการเทรดหรือว่าปริมาณการซื้อขายเนี่ยถึงสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในรอบหลายปีเลยทีเดียวทีนี้ภาพใหญ่ดูดีแล้วล่ะนะครับแต่ในมุมของนักลงทุนเราก็ต้องถามต่อนะครับว่าvaluation แพงไปหรือยังครับ So the next question is, what are your thoughts on the valuation of the Japanese small cap? Is it too expensive or is reasonable price at the moment? And what would be the market outlook in the future that you see? To start with the current valuation, Japanese small cap equities continue to be in the historical range. The latest price to earnings of small cap market is around at 15 times. This is not expensive, but may not be cheap. However, due to great uncertainties over the negative impact from the pandemic, a large number of companies refrained from disclosing earnings guidance for the current fiscal year that will end with a profit decline. And the current valuation is mostly based on earnings forecast of the next fiscal year of 2021 that are expected to show some recovery. So we believe the current valuation may not give us a sufficient explanation. ในแง่ของ valuation ครับก็ถือว่าไม่ถูกไม่แพงนะพอรับได้อยู่ที่ประมาณสัก15เท่าประเด็นคืออย่างนี้ครับความไม่แน่นอนที่เกิดจากโควิด -19 เนี่ยส่งผลเหมือนกันในแง่ของการให้ guidance ของผู้บริหารปกติเขาจะให้แนวโน้มนะครับว่าครึ่งปีหลังจะเป็นอย่างไรปีหน้าแนวโน้มจะเป็นอย่างไรแต่ว่าพอเจอโควิด -19 เข้าไปเขาก็ไม่ได้ให้ guidance แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องวิเคราะห์กันต่อคือปีหน้าเนี่ยมีโอกาสที่จะฟื้นไหมในมุมของผู้บริหารเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะถึงจุดต่ำสุดแล้วล่ะปีหน้าน่าจะดีขึ้นนะฮะแต่ว่าเอาละก็ต้องติดตามกันต่อไปแล้วครับBased on earnings forecast for the next fiscal year,
Japanese corporate earnings are expected to improve to the level of 2018. And given that the Nikkei index of 2018 is higher than the current level by 5 to 6%, we believe that Japanese equities have an upside potential and will go up if we are able to improve confidence in earnings growth of the next fiscal year. And to touch on the market outlook from our investment team, economic recovery will be gradual as the COVID-19 infections will continue to grow globally. Amid expectations for weaker hirings and corporate bankruptcies, we forecast sluggish consumer spending. However, a large part of Japanese small-cap stocks is domestic-oriented and less sensitive to the global economy and for foreign exchange rates. So we expect small caps will outperform large caps over the mid to long term. ผู้เชี่ยวชาญญี่ปุ่นคาดการณ์นะครับว่าผลประกอบการน่าจะฟื้นได้ในปีหน้าแล้วก็น่าจะกลับมาพอๆกับในช่วงประมาณสักปี 2018 เพราะฉะนั้นอัพไซด์ของการลงทุนในตลาดหุ้นญี่ปุ่นยังมีอยู่นะครับยังลงทุนได้สบายใจเห็นอย่างนี้ก็พอจะยิ้มออกนะครับแต่มีแต่เหมือนกันคือลักษณะของการฟื้นตัวเนี่ยคงจะเป็นลักษณะของการฟื้นแบบค่อยเป็นค่อยไปแต่อย่างไรก็ตามครับในมุมของความเสี่ยงของการลงทุนในหุ้น small cap ขนาดเล็กเนี่ยนะครับอาจจะเสี่ยงน้อยกว่าบริษัทใหญ่ใน2ประเด็นครับประเด็นแรกคืออัตราแลกเปลี่ยนนะครับเพราะว่าเน้นรายได้จากภายในประเทศประเด็นที่2ก็คือความเสี่ยงจากโควิด -19 ในเชิงของ sentiment ด้วยนั่นเองนะครับนั้นการลงทุนในระยะกลางแล้วก็ระยะยาวในหุ้น small cap ยังพอยิ้มออกนะครับแต่การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงใช่ไหมครับโดยเฉพาะภาวะแบบนี้มีความผันผวนความเสี่ยงก็ตามมาการลงทุนก็ไม่ง่ายเพราะฉะนั้นต้องขอทำความเข้าใจกันหน่อยนะครับว่าสไตล์ของการลงทุนรวมไปถึงการปรับกลยุทธ์ของการลงทุนนั้นเป็นยังไงครับHow has the fund been positioned to get through the market volatility at the moment? The investment team continues to be cautious about the recent market volatility coming from a number of uncertainties, including the pandemic and the renewed tensions between the US and China. At the same time, however, there are currently no plans to immediately change the portfolio in a drastic way, simply because the team believes the current portfolio is well diversified with around 100 stocks. And also, the portfolio is well balanced in exposures to global and domestic driven stocks. Generally speaking, small cap companies tend to be more domestic, where they focus more on certain business areas, unlike large cap conglomerates. And more importantly, our small cap strategy focuses more on structural growth stories, and this results in a defensive quality tilt. For these reasons, our small cap strategy is expected to be solid even in volatile and cautious market conditions, as long as the market moved based on corporate fundamentals. But the team understands the importance of managing the portfolio in a flexible manner depending on the market conditions. เนื่องจากว่ากองประเภทนี้เนี่ยเขาเน้นลงทุนหุ้นขนาดเล็กที่เป็น small cap ใช่ไหมครับธุรกิจประเภทนี้เนี่ยเขาไม่ได้ทำธุรกิจแบบโอ้โหครอบคลุมจักรวาลเหมือนกับบริษัทยักษ์ใหญ่ใช่ไหมฮะแต่ว่าเขาทำธุรกิจแบบเฉพาะเจาะจงเน้นในเรื่องของธุรกิจที่จะได้รับอานิสงส์ในการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างนะครับแล้วก็การเปลี่ยนแปลงในเชิงของพฤติกรรมผู้บริโภคที่เป็น new normal เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยในแง่ของปัจจัยพื้นฐานยังพอไว้ใจได้อยู่นะครับท่ามกลางความผันผวนครับฟังมาขนาดนี้แล้วเราก็คงอยากจะรู้แล้วนะครับว่าในเรื่องของตลาดหุ้นน่าลงทุนแล้วธีมในการลงทุนล่ะมีธีมแบบไหนที่น่าสนใจบ้างครับ What would be the trend that you see and what would be the implications to the investment theme or the investment strategies? The COVID-19 pandemic has changed our lifestyle in a drastic way, and we have seen new normal in some areas. Our small cap strategy employs a bottom-up stock picking and thematic investment approach, and there are some new investment themes and ideas that will benefit from new normal in the COVID-19 era. We would like to introduce 3 examples here. The first theme is the new trend of working from home and spending time at home. The work from home trend may be a structural change in workplace, and when the whole world adjusts to the new reality of shifting from office to home, remote working tools such as Krungsri, virtual machine softwares,
and security and certification systems are absolutely necessary. And providers of related services and products will benefit from the new normal. In addition, we have seen a rise in online learning, which also provides some new investment opportunities. Within our small cap portfolio, we invest in a number of stocks related to software service providers, security system providers, and the manufacturer of high-end PCs. ธีมแรกน่าสนใจและผมว่าเห็นกันชัดๆเลยนะครับเนื่องจากว่าพอมีมาตรการล็อกดาวน์แล้วก็ถูกกักตัวอยู่ที่บ้านใช่ไหมครับสิ่งที่ตามมาคือไลฟ์สไตล์เปลี่ยนเรา work from home ทำงานที่บ้านอยู่ที่บ้านมากขึ้นเรียนออนไลน์ถามว่าธุรกิจไหนจะได้รับประโยชน์เยอะเหมือนกันนะครับธุรกิจคลาวด์ซอฟต์แวร์ผู้ผลิต PC เครื่องแรงๆเครื่องสเปคสูงๆอันนี้ได้ประโยชน์หรือแม้กระทั่งคนไหนก็ตามที่ให้บริการนะครับเช่นพวก Cyber Security นะครับให้ความปลอดภัยทางไซเบอร์อันนี้ก็จะได้รับอานิสงส์ด้วยซึ่งบริษัทประเภทที่เป็น small cap ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยทำธุรกิจพวกนี้เยอะก็จะได้ประโยชน์นะและนั่นคือโอกาสสำหรับเราในการเข้าไปลงทุนด้วยไปดูธีมที่ 2 กันต่อเลยครับ The second investment theme is semiconductors. Obviously, no industry is immune to the impacts of COVID-19, including the semiconductors industry. However, the semiconductors market has been growing solidly over the past years, thanks to strong demand for cutting-edge areas such as vehicle electrification, data center, sophistication of industry robots, penetration of AI technologies, and the recent 5G introduction. And we have seen a number of positive headlines, including solid earnings results and strong appetite for capital expenditures from major companies such as ASML, Intel, and Samsung. The portfolio has been investing in a number of firms providing semiconductor production equipment and materials such as specialty gases and polishing parts for the next generation of semiconductors. And most of the holdings have been a driver of our competitive returns against the market since last year. ธีมที่ 2 คือ Semiconductor ช่วงที่ผ่านมาโอ้โหเติบโตอย่างก้าวกระโดดเลยนะครับผลการดำเนินงานก็ดีราคาหุ้นก็ถือว่าไต่ระดับขึ้นมาใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเหตุผลคืออะไรเพราะมีการพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงเยอะแยะมากมายในช่วงหลายปีที่ผ่านมาครับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับหุ่นยนต์ AI 5G Data Center หรือแม้กระทั่งรถยนต์พลังงานไฟฟ้ากลุ่มนี้ก็เลยมาแรงนั่นเองนะครับไปดูธีมที่ 3 กันต่อเลยนะครับเป็นธีมที่เกี่ยวข้องกับตลาดที่อยู่อาศัยผมว่าน่าสนใจนะครับสำหรับธีมนี้ครับ And the third theme is the change in the housing market. A growing shift to teleworking and the establishment of web meetings in Japan have led to an increased demand for detached single-family homes outside Tokyo. The Tokyo areas is infamous for overcrowded trains and long hours with commuting time, but the work-from-home trend enables to skip commuting by trains and has encouraged a lifestyle change. And cheaper detached homes in suburban areas are gaining more attention after the pandemic. The advantages of a detached homes are that it is very easy to secure more private spaces such as study space and home offices. And within the portfolio, we invest in a couple of real estate firms providing residential property development and housing renovation. ธีมที่ 3 อาจจะเป็นธีมที่หลายท่านอาจจะนึกไม่ถึงก็ได้นะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงตลาดที่อยู่อาศัยในประเทศญี่ปุ่นครับในช่วงที่ผ่านมาก็จะเห็นนะครับว่าความต้องการในการอยู่อาศัยส่วนใหญ่ไปกระจุกตัวที่ไหนครับกรุงโตเกียวครับอยู่กันอย่างแออัดแน่นมากเพราะเป็นเมืองหลวงเมืองแห่งการทำธุรกิจเลยใช่ไหมครับทีนี้พอมีโควิด -19 เข้ามาเกิดการเปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์เนื่องจากว่าสามารถ work from home ทำงานที่บ้านได้นะครับเพราะฉะนั้นอีกสิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือดีมานด์ความต้องการบ้านเดี่ยวที่อยู่นอกกรุงโตเกียวเนี่ยนะครับเพิ่มมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเราเห็นธีมในการลงทุนไปแล้วมาดูผลตอบแทนย้อนหลังกันหน่อยครับ Lastly, let me touch on how the portfolio has been performing in the current market conditions. As of the end of July 2020, our small cap Japan Equity Small Cap Fund has outperformed the benchmark over the past 3 to 5 years
and since inception of 2015. And on a yearly basis, the funds constantly outperform the benchmark due to our successful stock selection. In 2020, the fund outperformed the index by 2.3%. And in terms of our investment themes, medical nothing cap was the best performer amid the pandemic. And semiconductors and system integrators latest stocks also contributed positively. This is helped by strong demand for smartphones, PCs, and data center on the back of 5G introduction and the global shift to teleworking. Thank you very much อาริกาโตกุไซมัสขอบคุณมากนะครับที่มาให้ข้อมูลในวันนี้ครับเห็นว่าผลตอบแทนย้อนหลังในช่วง 3-5 ปีที่ผ่านมาทางด้านของกองทุนเองก็บีทนะครับหรือว่าเอาชนะตลาดได้หรือแม้กระทั่งปีนี้นะครับที่มีความผันผวนก็สามารถเอาชนะตลาดได้ประมาณสัก 2.3% เป็นที่น่าพอใจแล้วถ้าหากว่าไปดูไส้ในจะเห็นนะครับว่าหลายๆธุรกิจยังคงเติบโตครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์นะฮะรวมไปถึงพวกเซมิคอนดักเตอร์ต่างๆพวกนี้ก็มาเหมือนกันนะครับหรือแม้กระทั่งพวก PC ตัวที่ไปทำระบบที่เกี่ยวข้องกับ SI อันนี้ก็มานะครับเติบโตไปพร้อมกับอะไรบ้างพวก 5G AI หุ่นยนต์นะครับรวมไปถึงการทำงานทางไกล Teleworking ก็ได้รับอานิสงส์ไปด้วยกันครับฟังเพลินๆไปแล้วมาสรุปกันหน่อยนะครับก็จะเห็นว่าโอกาสในการลงทุนในตลาดหุ้นญี่ปุ่นยังคงมีอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะมีความผันผวนจะมีเรื่องของผลกระทบจากโควิด -19 หรือแม้กระทั่งการเลื่อนการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันโอลิมปิกฤดูร้อน 2020 ไปก็ตามนะครับเหตุผลคืออะไร 1. เรื่องของตลาดนั้นก็มีการ price in หรือว่ารับรู้ไปบ้างแล้วนะครับในขณะเดียวกันข้อที่ 2 ครับทางด้านของญี่ปุ่นเองก็มีการรับมือกับทางด้านของโควิด -19 ได้เป็นอย่างดีในขณะข้อที่ 3 ครับมีหุ้นขนาดเล็ก small cap ได้รับอานิสงส์ได้รับประโยชน์จากพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปที่เป็นแบบ new normal นั่นเองโอกาสยังมีก็จริงแต่ต้องเลือกลงทุนให้ดีด้วยนะครับถ้าทุกท่านนั้นสนใจกองทุนที่ลงทุนในหุ้นญี่ปุ่นครับลองดูข้อมูลกองทุนนี้นะครับ KF-JPSCAP กองทุนเปิดกรุงศรี Japan Small Cap Equity กองทุนนี้ลงทุนในกองทุนต่างประเทศคือ MUFG Japan Equity Small Cap Fund บริหารโดย MUTB ซึ่งถือหุ้นใหญ่โดย MUFG หนึ่งในสถาบันการเงินที่ใหญ่ที่สุดของโลกครับมีทีมผู้จัดการกองทุนชาวญี่ปุ่นที่มีความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ในตลาดมาอย่างยาวนานเป็นผู้บริหารจัดการอย่างใกล้ชิดซึ่งวันนี้เราก็ได้พูดคุยกันแล้วนะครับจุดเด่นและความน่าสนใจของกองทุนนี้อยู่ที่โอกาสการลงทุนในหุ้นขนาดเล็กของญี่ปุ่นที่ถูกมองข้ามไปโดยข้อจำกัดด้านความครอบคลุมของนักวิเคราะห์ในหุ้นขนาดเล็กหุ้นกลุ่มนี้มาพร้อมกับศักยภาพในการเติบโตสูงแต่มีราคาถูกเป็นบริษัทที่อยู่ในช่วงเริ่มต้นของการเติบโตซึ่งนักลงทุนส่วนใหญ่ยังไม่ค้นพบโดยระดับราคาซื้อขายของหุ้นขนาดกลางและขนาดเล็กยังคงอยู่ในกรอบค่าเฉลี่ยจึงเป็นโอกาสในการสร้างผลตอบแทนที่น่าดึงดูดในตลาดหุ้นขนาดเล็กของญี่ปุ่นนั่นเองครับนอกจากนี้กองทุนหลักยังใช้กลยุทธ์ในการลงทุนที่แตกต่างและมีการปรับน้ำหนักการลงทุนในแต่ละธีมอย่างต่อเนื่องเพื่อสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของตลาดและระดับราคาของหลักทรัพย์นี่แหละครับคือความน่าสนใจของ KF-JPSCAP กองทุนเปิดกรุงศรี Japan Small Cap Equity และ KF-JPSCAP D กองทุนเปิดกรุงศรี Japan Small Cap Equity ปันผลครับทั้ง2กองทุนนี้ก็จะเป็นโอกาสสำหรับพวกเรานะครับในการเข้าไปลงทุนเพื่อเกาะกระแสในการเติบโตกับเทรนด์ใหม่ๆแล้วก็รวมไปถึงพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับแต่เอาละก็จะมีความเสี่ยงอยู่บ้างเช่นโควิด -19 จะกลับมาแพร่ระบาดระลอกที่2จนกระทั่งรัฐบาลญี่ปุ่นเขาจะกลับมาล็อกดาวน์หรือไม่ถ้าถึงตรงนั้นก็อาจจะเป็นความเสี่ยงอยู่นะครับท่านไหนที่มีคำถามเพิ่มเติมสามารถสอบถามข้อมูลได้ที่บลจ.กรุงศรีทุกช่องทางเลยครับอย่าลืมศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หนังสือชี้ชวนนะครับถ้าอ่านแล้วก็ยังมีคำถามก็สามารถสอบถามทางด้านของทีมงานของบลจ.กรุงศรีได้เพิ่มเติมครับเอาละครับนี่คือทั้งหมดสำหรับวันนี้ครับผมอีกบรรพตลากันไปก่อนนะครับขอให้ลงทุนมีความสุขและโชคดีในการลงทุนครับสวัสดีครับ